มากินก๋วยเตี๋ยวเรือโกเกียนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือที่พวกผม2 คนเนี่ยถือว่าอร่อยที่สุดในโคราชแล้วนะครับไปเดี๋ยวไปดูว่าร้านนี้มีอะไรเด็ดบ้างนะครับนี่นะครับบรรยากาศร้านครับลมลื่นนะฮะอยู่ตัวแถวเขาเรียกว่าอ่างห้วยยางนะครับคือหมูสเต๊ะน่ากินมากเลยนะมันมีราคาไงบ้างครับจานเล็กกี่ไม้ใหญ่เล็ก10 ไม้กลาง15ใหญ่20 ไม้โอเคเดี๋ยวผมสั่งด้วยก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นตับสวัสดีครับพิเศษชิ้นเนื้อเปื่อยน้ำตกพิเศษของผมเอาเส้นเล็กแห้งชิ้นเปื่อยเหมือนกันครับลูกชิ้นเนื้อเปื่อยเป็นแห้งครับแล้วก็เอาเป็นหมูสเต๊ะครับผมหมูสเต๊ะเมนูของร้านโกเกียนะครับเน้นพวกก๋วยเตี๋ยวนะฮะมีทั้งหมูและเนื้อนะครับนี่ของพิเศษมีอะไรนะฮะ30 บาทพิเศษ40 50เกาเหลา40นะครับข้าวเปล่าหมูตุ๋นเนื้อเปื่อยลวกลูกชิ้นหมูชิ้นเนื้อลวกนะครับครับหมูเราสั่งก็มาแล้วนะครับน่ารับประทานมากนะฮะอันนี้ผมสั่งเส้นเล็กพิเศษนะครับลูกชิ้นเนื้อเขาสั่งเนื้อเปื่อยใช่ไหม นี่หมูสเต๊ะแต่ของจุ๋มคุณจุ๋มสั่งอะไรลูกชิ้นเนื้อเปื่อยพิเศษเส้นเล็กใช่ไหมเส้นเล็กน้ำนะเส้นเล็กน้ำนะครับนี่หมูสเต๊ะนี่หมูสเต๊ะที่อร่อยมันต้องเป็นประมาณนี้ไงนะจุ๋มเนาะเนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยมันจะมีความเงาอ่ะอย่างจะไปกินบางร้านนะครับมันจะแบบมันจะเหมือนแห้งๆเหมือนกับว่าไปซื้อตามแมคโครมาแต่ที่นี่มันจะแบบมันจะเงาแล้วก็น้ำจิ้มเนี่ยโอ้โหเข้มข้นและอร่อยมากนะฮะน้ำจิ้มอันนี้นะครับคุณจุ๋มร้านนี้มีอะไรพิเศษอีกเครื่องปรุงไหมโอ้น้ำส้มนี่หอมไหนน้ำส้มของที่นี่จะทำเองนะครับเนี่ยหอมและอร่อยมากเจ้าของร้านแอบใจดีนะครับมีพิเศษให้ด้วยนะครับเป็นสิ่งนี้นะสิ่งนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะหมูในน้ำซุปแล้วก็มีมะระนี่ใจดีครับวันนี้ใจดีใครนะครับที่จะมากินก๋วยเตี๋ยวเรือร้านโกเกียเนี่ยคือผมแนะนำอย่างหนึ่งนะฮะเข้าไปดู Facebook ของที่ร้านก่อนนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือโกเกียนะฮะเสิร์ชหาใน Facebook เลยเดี๋ยวเขาจะมีประกาศว่าเขาจะหยุดวันไหนบ้างนะครับเพราะว่าร้านเนี้ยเจ้าของร้านเนี่ยเขาดูแลเรื่องวัตถุดิบเรื่องน้ำซุปอะไรเองเนี่ยบางทีเขามีธุระเนี่ยคือเขาจะปิดร้านเลยนะครับถ้าจะมาเช็คใน Facebook สักนิดนึงก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เฟซแล้วก็พิกัดของร้านนี้ไว้ให้นะครับก๋วยเตี๋ยวของที่นี่นะครับเขาจะมีอะไรนะน้ำพริกเนาะน้ำพริกไว้ข้างล่างนะฮะใครจะมาปรุงเนี่ยให้คนก่อนนะครับเพราะมันจะมีสูตรเด็ดอยู่ด้านล่างด้วยใช่อย่างนึงแค่หมูเนี่ยชอบแบบเหนียวเลยเรากินในโคราชแล้วมันไม่เหมือนอันเนี้ยครับกรอบ
เนื้อเปื่อยของร้านนี้นะครับเนี่ยเป็นเหมือนที่ผมเคยกินเมื่อ10 ปีที่แล้วเนื้อเปื่อยอย่างเงี้ยหาไม่ค่อยได้นะก็ส่วนมากจะแบบมันไม่เปื่อย มันเป็นลูกค้า ก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยก็น้ำซุปนี่แหละชอบน้ำซุปด้วยน้ำซุปนี่นะให้น้อยนิดนึงนะหมูที่เด็ดของที่นี่อีกอย่างหนึ่งนะนี่กรอบอร่อยเต้น่ากินมากครับโอ้โหน้ำจิ้มเข้มข้น100 คะแนนเต็มครับหมูสะเต๊ะ ใช่100 จานกลางนี่กี่บาทนะอันเนี้ย เขากินหมดตอนไหนเนี่ย อร่อยมาก